สวัสดีครับจากกรณีที่ประเทศไทยก็มีหลายๆเคสนะครับที่เสียชีวิตแล้วคาดว่าอาจจะมีความเกี่ยวข้องกับสารไซยาไนด์นะครับวันนี้ผมก็เลยอยากจะเอาเรื่องนี้มาเล่าให้ฟังนะครับว่าไซยาไนด์เนี่ยมันเป็นพิษได้อย่างไรมันมาจากไหนนะครับแล้วมันจะเข้าไปในร่างกายเราด้วยวิธีอะไรบ้างมีวิธีในการดูแลรักษาอย่างไรนะครับก็พบกับผมนะครับนายแพทย์ธนียวันนะครับเป็นอาจารย์แพทย์อยู่ที่ประเทศสหรัฐอเมริกาเชี่ยวชาญโรคปอดการปลูกถ่ายปอดและวิกฤตบำบัดนะครับกรณีของไซยาไนด์นั้นจริงๆมันมีแหล่งที่มาค่อนข้างที่จะหลากหลายนะครับแต่ว่าในข่าวนะฮะน่าจะมาจากการกินเข้าไปซะมากกว่านะครับตัวไซยาไนด์มันมีหลายรูปแบบเลยนะครับแบบที่มันเป็นเกลือไซยาไนด์ก็คือเป็นโซเดียมไซยาไนด์หรือโพแทสเซียมไซยาไนด์พวกนี้เนี่ยลักษณะมันจะเป็นผงเกล็ดสีขาวนะครับแล้วก็ปริมาณเพียงแค่นิดเดียวก็สามารถที่จะทำให้เสียชีวิตได้แล้วนะครับโดยปริมาณที่ทำให้เสียชีวิตได้เนี่ยมันจะอยู่ที่ประมาณสัก1.5 มิลลิกรัมต่อกิโลกรัมนะครับพูดง่ายก็คือถ้าเกิดว่าคนไทยทั่วๆไปนะครับหนักสัก 50-70 แถวๆนี้นะครับก็กินไปสักประมาณ5 กรัมเนี่ยก็เสียชีวิตได้ละ5 กรัมก็คือนิดเดียวแทบจะมองไม่เห็นสามารถที่จะละลายไปกับน้ำอะไรพวกนี้ได้นะครับอันนี้ก็เป็นวิธีหนึ่งซึ่งทำให้เกิดพิษได้นะครับแล้วไอ้ของพวกนี้เนี่ยมันก็ไม่ได้หายากนะครับไซยาไนด์เนี่ยก็คือยาเบื่อหนูดีๆนี่เองนะครับเราสามารถหามาใช้ได้นะฮะแต่ว่าก็คงมีคนไม่ทราบว่าไซยาไนด์เนี่ยมันมาจากแหล่งอื่นได้เหมือนกันนะครับแหล่งอื่นที่เราเจอบ่อยๆก็คือผู้ที่มีชีวิตรอดจากไฟไหม้นะครับเพราะว่าหลายๆอย่างเนี่ยเวลาที่มันเกิดการเผาไหม้แล้วล่ะก็มันจะกลายไปเป็นสารไซยาไนด์หรือพวกกลุ่มที่เรียกว่าไฮโดรเจนไซยาไนด์ที่เราหายใจเข้าไปได้นะครับพวกนี้มันก็จะอันตรายได้นะครับก็เกิดเป็นพิษได้นะครับสารพวกนี้นะมันมาจากไหนเวลาที่ไฟไหม้นะครับยกตัวอย่างเช่นพวกพลาสติกต่างๆโพลียูริเทนนะครับผ้าไหมนะครับผ้าขนสัตว์วูลอะไรพวกนี้นะครับก็สามารถที่จะทำให้เกิดเป็นสารพิษไซยาไนด์ให้เราหายใจเข้าไปได้นะครับพวกนี้พวกโรงงานทำปุ๋ยอะไรอย่างเงี้ยนะครับหรือว่าบางคนก็ในพวกอุตสาหกรรมที่ทำเรื่องของจิวเวลรี่ต่างๆก็จะมีเขาเรียกว่าเป็นอิเล็กโทรเพลติ้งนะครับอิเล็กโทรเพลติ้งก็คือไอตัวที่อาจจะทำให้มีสารไซยาไนด์เนี่ยกลายมาเป็นไอแล้วเราก็หายใจเข้าไปได้นะครับพวกนี้ก็จะอันตรายเช่นกันนะครับนี่คือในกรณีของไฟไหม้นะครับแต่มันก็มีกรณีอื่นๆอีกเช่นมันมาจากธรรมชาตินะครับมาจากธรรมชาติที่มันมาจากไหนนะครับก็มันจะมีสารตัวหนึ่งชื่อว่าอะมิกดาลินนะครับพวกนี้สารตัวนี้เนี่ยมันอยู่ในของหลายๆอย่างเลยนะครับยกตัวอย่างเช่นเมล็ดของพวกแอปเปิลนะครับลูกแพรนะครับแอปริคอตพวกพลัมพวกพีชอะไรพวกนี้จะมีอยู่นะครับหรือในดอกไม้อันหนึ่งชื่อดอกไฮดรานเจียนะครับไฮดรานเจียนี่คือคาดว่าหลายๆคนก็คงจะเคยเห็นนะครับพวกดอกพวกนี้มันเป็นพิษเพราะว่าเวลาที่เรากินเข้าไปสารอะมิกดาลินพวกนี้มันลงสู่ลำไส้แล้วมันจะโดนย่อยกลายเป็นไฮโดรเจนไซยาไนด์นะครับแล้วก็ถูกดูดซึมเข้าสู่ร่างกายนะครับไอ้ดอกไม้ตัวนี้เนี่ยคือถ้าใครเลี้ยงหมาไว้เนี่ยนะครับอย่าให้กินนะครับถ้าใครปลูกไว้แล้วก็หมาไม่กินเข้าไปเนี่ยอันนี้เสร็จแน่นอนนะครับคือมันมีโอกาสที่จะเสียชีวิตได้เลยนะครับอันนี้เราก็จะต้องระวังแล้วก็อย่าไปอยู่ใกล้ของพวกนี้นะครับถ้ามันหล่นลงมาเราก็อย่าไปหยิบกินนะครับหรือไม่มีใครมีลูกนะครับเด็กเล็กๆเนี่ยนะครับไปเจอไอ้ดอกตัวนี้แล้วหยิบกินเข้าไปเนี่ยก็เผลออาจจะกลายไปเป็นไซยาไนด์poisoning หรือเป็นพิษจากไซยาไนด์ก็ได้นะครับอีกแหล่งหนึ่งซึ่งหลายๆคนอาจจะไม่ทราบก็คือบุหรี่ครับคนที่สูบบุหรี่เป็นประจำเนี่ยจะได้รับสารไซยาไนด์เข้าไปในร่างกายเป็นประจำนะครับอันนี้เป็นสิ่งที่น่ากลัวมากนะครับแล้วในบุหรี่แน่นอนว่ามันไม่ใช่มีแค่สารไซยาไนด์มันมีสารคาร์บอนมอนอกไซด์นะครับสารทั้ง2ตัวนี้จะทำให้ร่างกายของเราเนี่ยขาดออกซิเจนอย่างรุนแรงได้นะครับแล้วก็ยังมีสารอื่นในบุหรี่นะครับดังนั้นทั้งหมดที่พูดมาเนี่ยก็คือสาเหตุที่มาของไซยาไนด์ว่ามันมาจากไหนได้บ้างนะครับต่อมาไซยาไนด์มันไปทำอะไรในร่างกายเราอันนี้สำคัญละนะครับตัวไซยาไนด์เองเนี่ยเมื่อเข้าสู่ร่างกายปุ๊บเนี่ยมันจะเข้าไปสู่อวัยวะหนึ่งของเซลล์เราซึ่งเรียกว่าไมโตคอนเดรียนะครับไมโตคอนเดรียตัวนี้มีหน้าที่ในการผลิตพลังงานให้ร่างกายใช้แล้วสารไซยาไนด์เนี่ยมันไปทำให้ไมโตคอนเดรียไม่สามารถผลิตพลังงานออกมาใช้ได้นะครับถ้ามันไม่ผลิตพลังงานออกมาใช้แล้วเซลล์ต่างๆของร่างกายเรามันก็เกิดปัญหาสิครับเพราะว่ามันต้องใช้พลังงานนะครับแล้วทีนี้พอมันผลิตพลังงานใช้ไม่ได้เกิดอะไรขึ้นกับร่างกายนะครับเซลล์ของเราเนี่ยปกติมันต้องใช้ออกซิเจนในการผลิตพลังงานร่วมกับไมโตคอนเดรียแต่ถ้าไมโตคอนเดรียตัวนี้ทำงานไม่ได้แล้วล่ะก็ร่างกายของเรามันจะได้พลังงานมาก็ต่อเมื่อมันจะใช้วิธีที่เรียกว่า anaerobic respiration นะครับก็คือเป็นการสร้างพลังงานโดยไม่ใช้ออกซิเจนนะครับ
แต่การสร้างพลังงานโดยไม่ใช้ออกซิเจนนั้นมันจะได้พลังงานน้อยกว่าแบบใช้ออกซิเจนแบบเยอะมากๆเลยนะครับนอกเหนือจากนั้นคือมันทำให้เกิดกรดแลคติกขึ้นในร่างกายนะครับเวลาที่เราไปออกกำลังกายมากๆแล้วเราเมื่อยนะครับก็ส่วนหนึ่งเป็นเพราะว่ามีกรดแลคติกออกมาในร่างกายจากการหายใจแบบไม่ใช้ออกซิเจนนั่นเองนะครับแต่ว่าในกรณีของไซยาไนด์ที่มันเป็นพิษเนี่ยนะครับร่างกายก็จะสร้างกรดแลคติกออกมามากมายนะครับแล้วมันทำให้ร่างกายเป็นกรดร่างกายเป็นกรดก็อวัยวะต่างๆก็จะทำงานไม่ได้นะครับและนอกเหนือจากนี้พลังงานที่สร้างออกมามันก็ยังไม่เพียงพอทำให้อวัยวะต่างๆของเราเสียไปด้วยนะครับแม้มันยังไม่หยุดแค่นั้นครับมันจะมายุ่งกับฮีโมโกลบินในเม็ดเลือดแดงของเรานะครับคือมันจะไปจับกับตัวฮีโมโกลบินในเม็ดเลือดแดงทำให้เม็ดเลือดแดงเนี่ยไม่สามารถขนส่งออกซิเจนได้อีกต่างหากนะครับก็ยิ่งขาดออกซิเจนไปเพิ่มขึ้นนะครับนอกเหนือจากนี้มันไปสู่สมองแล้วมันสู่สมองเนี่ยนะครับมันทำให้เกิดอะไรขึ้นได้บ้างนะครับมันไปทำให้เกิดการกระตุ้นสารตัวหนึ่งชื่อว่า NMDA นะครับสารตัวนี้เนี่ยมีเยอะๆก็ชักได้นะครับแล้วก็ไปยับยั้งการสร้างกาบาแกมมาอะมิโนบิวทิริกแอซิดในสมองนะครับก็ยิ่งทำให้เกิดปัญหาและนอกเหนือจากนี้มันยังทำให้เกิดการคั่งของสารอนุมูลอิสระในสมองดังนั้นคนที่ได้รับไซยาไนด์เข้าไปแล้วมันไปสู่สมองได้นี่นะครับก็จะเริ่มมีอาการละมึนงงกระสับกระส่ายบางคนมีภาพหลอนนะครับบางคนเห็นเป็นบางคนมีการเกิดบ้านหมุนขึ้นมาฉับพลันนะครับแล้วก็ถ้ารุนแรงก็จะชักหรือว่าหมดสติเป็นโคม่าได้เลยนะครับดังนั้นตอนนี้เรารู้แล้วว่าไอสารไซยาไนด์เนี่ยมันทำให้ร่างกายของเราเนี่ยไม่สามารถสร้างพลังงานได้เลยนะครับไม่สามารถใช้ออกซิเจนได้ด้วยนะครับแล้วยังไปกระตุ้นทำให้สมองเรามีปัญหาดังนั้นอาการของคนที่ได้ไซยาไนด์เข้าไปจะเกิดอะไรขึ้นได้บ้างนะครับต้องบอกอย่างนี้ครับมันขึ้นอยู่กับว่าเราได้เข้าไปในทางไหนนะครับถ้าไฟไหม้แน่นอนสูดดมเข้าไปนะครับอาการแรกก็จะเป็นอาการทางปอดก่อนนะครับก็จะเป็นอาการหายใจไม่ออกมีเสมหะเยอะนะครับแล้วมากๆก็จะไอออกมาเป็นน้ำเนี่ยเยอะแยะไปหมดเลยนะครับพอมันเริ่มเข้าสู่ในร่างกายปุ๊บแน่นอนเข้าสู่สมองเราก็จะมีอาการกระสับกระส่ายแบบเมื่อกี้ที่บอกไปนะครับเป็นมากๆก็ชักได้นะครับแต่ในคนที่ได้แบบกินเข้าไปในกรณีที่เป็นข่าวเนี่ยนะครับอาการแรกก็คือจะเป็นระบบทางเดินอาหารก่อนก็จะมีอาการปวดท้องคลื่นไส้อาเจียนบางคนท้องเสียออกมาเลยนะครับแล้วพอมันเข้าสู่ระบบเลือดในร่างกายแล้วล่ะก็ตอนช่วงแรกเนี่ยหัวใจเราจะเต้นเร็วมากนะครับจะใจสั่นนะครับมีความดันโลหิตที่สูงขึ้นแต่พอปล่อยไว้สักพักแล้วล่ะก็หัวใจเรามันขาดพลังงานมันก็จะเต้นไม่ได้ความดันเราก็จะตกนะครับหัวใจเราก็จะเต้นผิดจังหวะแล้วก็เสียชีวิตนะครับมันไปสู่ไตก็จะทำให้เกิดการไตวายไปสู่ตับเซลล์ตับก็จะตายไปสู่สมองก็รุนแรงก็จะเป็นการชักขึ้นมานะครับดังนั้นอาการพวกนี้เนี่ยก็จะเป็นอาการที่เกิดขึ้นได้ค่อนข้างเร็วนะครับเร็วแค่ไหนถ้าเราได้รับสารพิษไซยาไนด์เข้าไปในปริมาณที่มากพอควรอย่างที่เมื่อกี้ผมบอกไปนะครับภายในเวลาไม่กี่นาทีท่านจะเกิดอาการพวกนั้นขึ้นมานะครับแต่ถ้าได้ไปน้อยกว่านั้นแน่นอนอาจจะใช้เวลาเป็นชั่วโมงนะครับพวกนี้ก็จะเป็นอันตรายได้ส่วนคนที่ได้รับปริมาณน้อยๆมาเป็นเวลานานๆเช่นสูบบุหรี่นะครับพวกนี้มันอาจจะใช้เวลานานหน่อยนะครับกว่าจะเกิดเรื่องขึ้นมาแล้วบางครั้งเกิดเรื่องขึ้นมาเนี่ยอาจจะไม่รู้ด้วยซ้ำไปว่านั่นคือพิษของไซยาไนด์นะครับมันจะไม่ตายทันทีแต่ว่าอวัยวะต่างๆของคนที่สูบบุหรี่ก็จะเกิดเรื่องพวกนี้เยอะแยะไปหมดนะครับนั่นก็คือปัญหาทีนี้มันมีอีกทางหนึ่งซึ่งไซยาไนด์มันจะเข้าไปในร่างกายได้นอกเหนือจากการหายใจเข้าไปการเข้าทางเยื่อเมือกที่ปากเยื่อบุที่ปากที่ตาหรือการกินเข้าไปมันเข้าได้อีกทางหนึ่งคือทางผิวหนังนะครับแต่ทางผิวหนังนั้นส่วนมากมักจะรู้ตัวครับเพราะว่าไซยาไนด์เวลามันโดนผิวหนังแล้วมันจะกัดผิวหนังนะครับทำให้เป็นแผลแล้วพอเป็นแผลปุ๊บไซยาไนด์ก็ยิ่งเข้าไปในแผลของเราได้มากขึ้นนะครับดังนั้นพวกนี้ก็จะเป็นอันหนึ่งที่เรารู้มันไม่ใช่ว่าเราป้ายโดนผิวหนังแล้วเราไม่รู้ตัวแล้วมันซึมเข้าผิวหนังแล้วเกิดพิษไม่ใช่แบบนั้นนะครับมันจะต้องเป็นแผลก่อนนะครับเป็นพุพองขึ้นมานะฮะดังนั้นคนส่วนใหญ่ที่เขามีการฆาตกรรมกันเนี่ยก็จะใช้พวกโพแทสเซียมไซยาไนด์โซเดียมไซยาไนด์หรือพวกยาเบื่อหนูต่างๆเนี่ยเอามาผสมเครื่องดื่มแบบแอบผสมเข้าไปในอะไรพวกนี้ให้เรากินเข้าไปก็จะเกิดอาการขึ้นมาภายในไม่กี่นาทีนะครับปัญหาคืออย่างนี้ครับเวลาที่เรามีอาการขึ้นมาเนี่ยการจะบอกว่าเป็นจากไซยาไนด์เนี่ยมันยากมากๆเลยแล้วถ้าเราบังเอิญไปเจอคนที่เขาอยู่ๆหมดสติไปเลยเนี่ยนั่งอยู่แล้วฟุบลงไปเลยหรือบางคนอาเจียนแล้วก็ไม่รู้เรื่องไปเลยนะครับเราทำได้ไม่กี่อย่างเท่านั้นเองนะครับก็คือการทำ CPR นะครับ CPR คือผมเคยทำวิดีโอเรื่อง CPR ทำยังไงแล้วนะครับก็ลองไปดูแต่นะครับ
อย่าช่วยหายใจด้วยการเป่าปากเป็นอันขาดถามว่าทำไมคนที่ได้รับไซยาไนด์พวกนี้เข้าไปในร่างกายแล้วเนี่ยมันจะออกมาทางลมหายใจทางพวกเยื่อเมือกต่างๆถ้าเราเป่าปากเราจะได้รับสารไซยาไนด์เข้าไปทำให้เราก็เกิดปัญหาเป็นพิษขึ้นมาได้นะครับแล้วที่สำคัญเดี๋ยวนี้ก็ไม่ควรจะมีการเป่าปากอีกต่อไปแล้วนะครับเพราะว่าติดโควิดไงครับใช่ไหมฮะโควิดหรือเชื้อต่างๆที่มาทางเดินหายใจเช่นวัณโรคพวกนี้มันติดทางลมหายใจได้ดังนั้นจริงๆการเป่าปากเนี่ยมันไม่ควรจะทำนะครับถ้าจะทำก็จะต้องมีเครื่องมือพิเศษที่ใช้ในการเอาไปแปะไว้กับหน้าคนไข้แล้วก็เป่าลงไปทางนั้นหรือว่าใช้ตัวแอมบูแบกที่รถพยาบาลมีนะครับอย่าเอาปากต่อปากนะครับเพราะว่ามันอันตรายได้ในการติดของพวกนี้นะครับแล้วก็คนที่เป็นพิษจากไซยาไนด์เนี่ยมันจะมีอาการหนึ่งซึ่งเราอาจจะพอเห็นได้ก็คือว่ามันจะมีกลิ่นเรียกว่ากลิ่น bitter almond หรืออัลมอนด์ขมๆใช่ไหมครับ bitter almond จริงๆมันเป็นอัลมอนด์ชนิดหนึ่งนะครับที่มีสารไซยาไนด์ที่มีสารชื่อว่าอะมิกดาลินอยู่ในนั้นนะครับแล้วมันกลายไปเป็นไซยาไนด์เมื่อเรากินเข้าไปได้นะครับแต่ว่าไม่ต้องห่วงนะครับอัลมอนด์ส่วนใหญ่ที่เรามีในท้องตลาดเนี่ยมันจะเป็นชนิดที่เรียกว่า sweet almond หรืออัลมอนด์หวานพวกนี้ไม่มีพิษนะครับไม่มีพิษกินได้นะครับเราก็ต้องพอทราบพวกนี้ไว้บ้างนะครับคนที่เป็นพิษจากไซยาไนด์นะครับคือบางครั้งเราได้กลิ่นแบบนั้นกลิ่น bitter almond ถ้าใครไม่ได้กลิ่นเนี่ยคืออัลมอนด์เผานั่นเองนะมันจะขมๆนิดหนึ่งนะครับแล้วก็อันที่2คือบางคนอาจจะมีผิวแดงแต่อาการผิวแดงนี้เจอไม่เยอะนะครับเจอน้อยมากถามว่าน้อยแค่ไหนก็เขามีการทดลองนะครับเจอประมาณสัก11%เท่านั้นเองของคนทั้งหมดนะครับดังนั้นไม่จำเป็นจะต้องเจอของแบบนี้เยอะถามว่าทำไมผิวถึงแดงนะครับเมื่อกี้อย่างที่ผมบอกก็คือว่าการที่มันไปยับไอไซยาไนด์ตัวนี้มันไปยับยั้งไมโตคอนเดรียของเรานะครับทำให้เราไม่สามารถที่จะสร้างพลังงานได้มันก็จะไม่สามารถดึงออกซิเจนมาใช้ได้ออกซิเจนเมื่อมันไม่ถูกใช้มันก็อยู่ในไหนครับอยู่ในเลือดนะครับเลือดของเรามันสีแดงได้ด้วยออกซิเจนถ้าเรามีออกซิเจนเยอะมันจะสีแดงก็แปลว่าแบบนั้นเนี่ยทำให้เรามีผิวสีแดงได้ในทางการแพทย์ถ้าคนเอะใจซะหน่อยนะครับเวลาที่เรามาถึงมือหมอหลังจากที่เราทำ CPR ทุกอย่างให้ฟื้นคือมันทำอะไรไม่ได้นอกจากทำ CPR นะครับแล้วก็รีบพาไปส่งโรงพยาบาลแล้วพอมาถึงมือหมอแล้วเนี่ยหมอก็จะต้องกังวลว่ามันเป็นจากไซยาไนด์จริงหรือเปล่าอะไรที่ทำให้หมอสงสัยว่าเป็นจากไซยาไนด์นะครับโอเคอันแรกละถ้าเป็นคนไข้ที่มาจากสถานที่ที่เกิดไฟไหม้อันนั้นคิดไว้ก่อนเลยว่ามีไซยาไนด์พอยซนิ่งแน่นอนนะครับอาจจะมีอย่างอื่นเช่นมีสารอื่นๆที่มันมาจากการเผาไหม้เช่นคาร์บอนมอนอกไซด์หรือเป็นจากความร้อนที่มันทำอันตรายพวกนี้เราต้องคิดไว้ก่อนนะครับแต่ถ้าไม่มีประวัติว่าเราไปกินที่ไหนเราไม่รู้ยาพิษเราไม่รู้อะไรทั้งสิ้นสิ่งหนึ่งที่เราต้องคิดไว้ในเสมอเลยก็คือคนไข้ที่มีการรับรู้ที่เสียไปนะครับก็คือไม่รู้สติไม่ได้สติแล้วนะครับแล้วเราหาเหตุไม่เจอแล้วเราไปเจาะเลือดเขาเนี่ยเจาะเลือดแล้วจะเจออะไรบางอย่างนะครับอย่างแรกปกติเราเจาะจากเส้นเลือดดำเลือดจากเส้นเลือดดำเนี่ยมันควรจะสีคล้ำแต่ในกรณีที่เป็นพิษจากไซยาไนด์เนี่ยสีมันจะไม่คล้ำสีมันจะแดงเหตุผลเพราะว่าร่างกายไม่สามารถดึงออกซิเจนไปใช้ได้ไงครับมันก็เลยสีแดงนะครับอันนี้คือเป็นอันหนึ่งที่เราต้องสงสัยแล้วเฮ้ยถ้าเราเจาะมาสีมันไม่ปกติแล้วให้มันแดงๆเนี่ยอันนี้น่าจะต้องกังวลแล้วว่ามีพิษจากไซยาไนด์หรือเปล่านะครับต่อมาเมื่อเราเอาไปวิเคราะห์ถามว่าเวลาหมอเจอคนที่ไม่ได้สติพวกนี้แล้วมีประวัติว่าคลื่นไส้อาเจียนพวกนี้มานะครับหรือมีประวัติว่าเจอไฟไหม้มาเขาจะตรวจอะไรบ้างนะครับแน่นอนก็ต้องตรวจร่างกายก่อนว่าเฮ้ยมันมีอะไรที่มีพิษติดตัวแล้วว่าเราต้องรีบเอาออกต้องรีบล้างนะครับเจาะเลือดมาดูค่าน้ำตาลด้วยว่าถ้าน้ำตาลตกบางคนก็แน่นอนว่าไม่รับรู้สตินะครับแล้วก็ดูสารพิษอื่นๆนะครับที่ว่าอาจจะไปกินมาหรืออาจจะฆ่าตัวตายกินตัวอื่นมาก็ต้องไปตรวจให้ครบเช่นกินพาราเซตามอลเกินขนาดหรือเปล่ามีสารซาลิไซลิกหรือเปล่านะครับมีแอลกอฮอล์บางอย่างเกินในร่างกายหรือเปล่านะครับแต่อย่างหนึ่งซึ่งทำให้เราต้องคิดถึงภาวะไซยาไนด์เนี่ยนอกเหนือจากการเจาะเลือดออกมาแล้วเจอสีมันแดงกว่าปกติก็คือว่าเรามีภาวะเลือดเป็นกรดนะครับในทางการแพทย์อันนี้พูดถึงภาษาแพทย์นะครับเราจะเรียกว่า iron gap acidosis นะครับ gap acidosis โดย gap เกือบทั้งหมดจะต้องเป็นlactic acidosis คือกรดแลคติกนะครับอย่างที่เมื่อกี้ผมบอกคือร่างกายไม่สามารถผลิตพลังงานด้วยออกซิเจนได้มันจะต้องการผลิตพลังงานด้วยวิธีอื่นก็คือวิธีที่ไม่ใช้ออกซิเจนแล้ววิธีไม่ใช้ออกซิเจนมันจะผลิตแลคติกแอซิดหรือว่ากรดแลคติกขึ้นมานะครับดังนั้นพวกนี้กรดแลคติกจะสูงนะครับสูงมากๆเลยดังนั้นถ้าเราเจอคนไข้ที่แบบเราไม่แน่ใจประวัติมีคลื่นไส้อาเจียนมีหมดสติมาเจาะเลือดแล้วมันสีแดงๆแล้วก็หาอย่างอื่นไม่เจอนะครับร่วมกับเจอกรดแลคติกในร่างกายสูงอันนี้คิดไว้ก่อนว่าเป็นพิษจากไซยาไนด์นะครับต้องรักษาทันทีนะครับไม่รักษาตายเลยนะครับ
แล้วไม่ต้องรอการตรวจยืนยันใดๆทั้งสิ้นเพราะว่าการตรวจเจาะเลือดดูค่าไซยาไนด์เนี่ยนะครับมันไม่ได้เจาะได้ทุกโรงพยาบาลแล้วเจาะได้ผลมันก็ไม่ได้กลับมาทันทีถึงผลมันกลับมาปริมาณไซยาไนด์ที่เราเจอในเลือดนี้มันก็ไม่ได้บ่งบอกว่าคนนี้อาการจะหนักหรือจะไม่หนักดังนั้นมันไม่มีประโยชน์ใดทั้งสิ้นมันมีประโยชน์ในการใช้ยืนยันว่าเป็นการเกิดไซยาไนด์เป็นพิษเท่านั้นเองนะครับแต่ว่าไม่ได้ใช้ในการตัดสินใจในการรักษามีอีกอย่างหนึ่งซึ่งถ้าเป็นคุณหมอที่เข้ามาดูนะครับแล้วเราจะดูได้ไงว่าเจาะเลือดบางทีเราก็ลืมดูว่าแดงเราดูที่จอประสาทตานะครับจอประสาทตาเนี่ยเราสามารถส่องเข้าไปดูได้นะครับมันจะมีเครื่องส่องที่ห้องฉุกเฉินทุกที่มันมีทั้งหมดนะครับส่องเข้าไปดูในตานะครับเราจะเห็นว่าเส้นเลือดดำเนี่ยมันไม่ดำแล้วมันแดงนะครับปกติจะเห็นเส้นเลือดแดงเส้นเลือดดำในจอตานะครับมันจะเห็นชัดเจนอันนี้สีแดงอันนี้สีคล้ำๆหน่อยก็เป็นเส้นเลือดดำถ้าทั้งสองเส้นนี้มันแดงหมดทั้งหมดเลยเราไม่เห็นอะไรเลยนะครับอันเนี้ยสงสัยว่าเป็นไซยาไนด์พอยซ์นิ่งเรียบร้อยแล้วนะครับถ้าเราสงสัยสิ่งแรกที่เราต้องทำก็คือโทรหาศูนย์พิษครับว่าจะทำยังไงเพราะว่าแน่นอนว่ามันไม่มีใครที่รักษาเรื่องพิษอันนี้ชัดเจนถึงแม้มันจะมีออกข้อสอบมาบ้างนะครับว่าจะต้องทำยังไงนะครับแต่ว่าการโทรหาศูนย์พิษเดี๋ยวนั้นเลยจะเป็นสิ่งที่ดีนะขั้นแรกที่สุดก็คือตรวจหาว่ามีโรคอื่นๆอะไรหรือเปล่านะครับถ้าความดันตกก็ให้ยาพยุงความดันโลหิตตัวไหนก็ได้ถ้ามีอาการชักหมอจะให้ยากลุ่มที่เรียกว่าเบนโซไดอะซิปีนตัวนี้เป็นยาตัวที่ดีที่สุดในกรณีที่เกิดการชักจากไซยาไนด์นะครับแล้วยาต้านพิษนะครับจะต้องให้ยาต้านพิษที่ดีที่สุดในโลกปัจจุบันนี้และปลอดภัยที่สุดคือยาที่เรียกว่าไฮดรอกโซโคบาลามินนะครับแต่เท่าที่ผมเข้าใจนะครับที่ประเทศไทยไม่มีตัวนี้นะครับอาจจะมีก็ได้แต่ผมอาจจะจบจากประเทศไทยมานานมาแล้วนะครับจบการศึกษามานานมาแล้วสมัยผมเรียนเนี่ยผมไม่เคยได้ยินตัวนี้มาก่อนนะครับจนกระทั่งผมสอบมาอเมริกาเนี่ยคือที่อเมริกามีตัวเนี้ยเรียกว่าไซโยโนคิดไซยาโนคิดจะไม่เป็นตัวที่เอาไว้ใช้รักษาสำหรับคนที่น่าจะติดพิษไซยาไนด์นะครับก็จะเป็นสารไฮดรอกโซโคบาลามินนะครับสารตัวนี้คืออะไรอันนี้ขอเล่านอกเรื่องหน่อยนะครับไฮดรอกโซโคบาลามินตัวนี้เนี่ยนะครับมันเป็นสารตั้งต้นของการผลิตวิตามิน B12 นะครับสารตัวนี้เราจะฉีดเข้าไปประมาณ5 กรัมเข้าไปในเส้นเลือดนะครับแล้วมันไปทำอะไรมันจะไปแย่งจับกับไซยาไนด์นะครับพอมันจับกับไซยาไนด์สารไฮดรอกโซโคบาลามินเนี่ยมันจะกลายไปเป็นไซยาโนโคบาลามินซึ่งคือวิตามิน B12 นั่นเองครับมันแปลว่าอะไรมันแปลว่าวิตามิน B12 ของเราที่มีอยู่ในร่างกายนั้นมีสารไซยาไนด์อยู่นะครับวิตามิน B12 ที่เรากินที่เราฉีดเข้าไปนั้นแหละครับมีสารไซยาไนด์เป็นส่วนประกอบแต่มันไม่อันตรายนะครับมันเป็นสารไซยาไนด์ที่ไม่อันตรายสามารถกินเข้าไปได้แล้วก็ฉีดเข้าไปได้นี้ไม่ค่อยมีคนรู้แล้วที่สำคัญชื่อมันบอกไซยาโนโคบาลามินตรงกลางโคบอลคุ้นไหมครับโคบอลามินโคบอลไงครับสารโคบอลเป็นส่วนประกอบของวิตามิน B12 ตัวนี้ผมก็เคยอยากจะมาเล่าให้ฟังเล่นๆนานแล้วแต่ว่าก็ไม่มีโอกาสสักทีวันนี้ก็มีโอกาสนะครับไฮดรอกซีโคบาลามินเป็นสารตั้งต้นของโคบอลที่ใช้ในการแก้พิษไซยาไนด์นะครับมันจะไปแย่งจับกับไซยาไนด์ทำให้ตัวมันเองกลายไปเป็นวิตามิน B12 นะครับแล้ววิตามิน B12 ตัวนี้ก็สามารถขับออกทางปัสสาวะได้นะครับเป็นสารที่ไม่เป็นพิษนะฮะแต่ใครที่ไม่เคยใช้ไฮดรอกโซโคบาลามินมาก่อนนะครับผมจะบอกอย่างนี้ครับว่าเขาใช้กันยังไงถ้าเราฉีดเข้าไปเนี่ยเราจะต้องเห็นคนไข้ดีขึ้นเดี๋ยวนั้นเลยภายในเวลาไม่กี่นาทีนะครับยาตัวนี้เราจะฉีดเข้าไปในเวลาประมาณ2 นาที3 นาทีนะครับเราฉีดเข้าไปคนไข้จะต้องดีขึ้นความดันโลหิตจะดีขึ้นทุกๆอย่างจะค่อยๆดีขึ้นถ้าไม่ดีขึ้นฉีดซ้ำได้ครับถ้าโดยเฉพาะคนที่หมดสติเนี่ยซ้ำ2-3 เข็มได้ครับแต่ส่วนใหญ่ถ้า3 เข็มแล้วไม่ได้ผลเนี่ยก็คือเราต้องไปทำวิธีอื่นแล้วนะครับวิธีนี้เป็นวิธีที่ปลอดภัยที่สุดสามารถทำได้แต่ว่าจะต้องมีความรู้บางอย่างหนึ่งก็คือว่าไฮดรอกโซโคบาลามินเนี่ยฉีดแล้วเนี่ยนะครับมันจะทำให้สารคัดหลั่งต่างๆของร่างกายนี้ออกสีแดงๆนะครับคือถ้าเราเจาะเลือดมาเราดูพลาสมาซึ่งปกติมันสีเหลืองใสมันจะกลายเป็นสีแดงปัสสาวะเราจะออกสีแดงๆชมพูเหงื่อเราน้ำลายน้ำตาจะออกสีแบบนี้นะครับมันเป็นสีของตัวยาตัวนี้แหละครับไม่ต้องกังวลนะครับมันเป็นปกติแต่มันจะทำให้วิธีในการวิเคราะห์ต่างๆอันนี้สำหรับแพทย์เฉยๆนะครับคนอื่นไม่ต้องสนใจนะครับมันจะทำให้การวิเคราะห์ผลแลบต่างๆเนี่ยผิดพลาดไปเช่นครีเอตินินจะผิดปกติ AST ALT จะผิดปกติได้นะครับการตรวจ coaximetry
เช่นเป็นการตรวจเมทฮิโมโกลบินเป็นการตรวจคาร์บอกซีฮิโมโกลบินพวกนี้มันจะผิดปกติไม่ได้เพราะว่าไอสีตรงนี้มันจะไปรบกวนการตรวจนะครับดังนั้นต้องทราบไว้ก่อนนะครับว่ามันเกิดแบบนี้ขึ้นมาได้ดังนั้นเราจึงจำเป็นจะต้องตรวจพวกนี้ให้เสร็จก่อนที่เราจะให้ยาตัวไฮดรอกโซโคบาลามินนะครับถ้าเมืองไทยไม่มีตัวนี้เราทำไงนะครับถ้าไม่มีตัวนี้สารต่อมาที่อาจจะพอให้ได้ก็คือสารกลุ่มที่เรียกว่าไนไตรท์นะครับเราจะมีโซเดียมไนไตรท์กับเอมิลไนไตรท์นะครับตัวเอมิลไนไตรท์เป็นยาที่ใช้สูดดมเข้าไปซึ่งปัจจุบันไม่แนะนำแล้วนะครับมันมีปัญหานะครับแล้วก็ทำให้เกิดปัญหาอย่างอื่นได้นะครับเราจะใช้เป็นยาฉีดกลุ่มไนไตรท์นะครับไนไตรท์เนี่ยหรือไนทริลนะครับตัวนี้มันมีหน้าที่ไปทำอะไรกับร่างกายนะครับคือตัวมันเองเนี่ยจะไปเปลี่ยนแปลงฮีโมโกลบินของคนเราให้กลายไปเป็นเม็ดฮีโมโกลบินเนี่ยนะครับอันนี้ผมต้องขอเล่ารายละเอียดเยอะนิดหนึ่งนะครับเม็ดฮีโมโกลบินตัวนี้เนี่ยตัวมันเองเป็นอันตรายนะครับแต่ถ้าเราให้ร่างกายมันเกิดเม็ดฮีโมโกลบินขึ้นมาประมาณสัก 20% เนี่ยไม่ได้อันตรายอะไรมากนะครับตัวนี้มันมีคุณสมบัติเด่นอย่างหนึ่งก็คือมันจะไปแย่งจับไซยาไนด์เหมือนกันนะครับแย่งจับกับไซยาไนด์ก็จะกลายเป็นไซยาโนเม็ดฮีโมโกลบินนะครับแล้วพวกนี้มันจะค่อยๆทำให้ร่างกายเนี่ยสามารถผลิตพลังงานได้แล้วมันก็จะค่อยสุดท้ายก็ขับตัวนี้ออกไปในที่สุดนะครับนี่คือวิธีในการทำงานของกลุ่มไนไตรท์นะครับซึ่งเราจะให้โซเดียมไนไตรท์เข้าไปประมาณสัก300 มิลลิกรัมทางเส้นเลือดนะครับมันก็จะทำหน้าที่พวกนี้นะครับมันจะทำให้ร่างกายเกิดเม็ดฮีโมโกลบินนะครับเม็ดฮีโมโกลบินจริงๆเนี่ยมันเป็นพิษนะครับมันเป็นพิษเพราะว่ามันทำให้ร่างกายเรานำออกซิเจนไม่ได้นะครับแต่ถ้าเม็ดฮีโมโกลบินเกิดขึ้นมาไม่มากเช่น 15-20% ด้วยการฉีดไอตัวโซเดียมไนไตรท์เข้าไปเนี่ยก็ไม่มีปัญหานะครับอย่างไรก็ตามมันมีข้อห้ามใช้นะครับมีข้อห้ามใช้กรณีไหนบ้างข้อแรกถ้าเราตั้งครรภ์อยู่เพราะว่าถ้าเรามีออกซิเจนไม่พอเด็กเราตายในท้องนะครับข้อที่2คนที่มีโรคโลหิตจางนะครับคนที่โลหิตจางเนี่ยเขามีปัญหาในด้านการนำออกซิเจนมาให้ทิชชูต่างๆหรือว่าให้เซลล์ต่างๆอยู่แล้วนะครับเมื่อเราเกิดเม็ดฮีโมโกลบินในร่างกายขึ้นมาในคนที่มีโลหิตจางพวกนี้ก็จะยิ่งแย่นะครับดังนั้นห้ามให้กรณีที่3คนที่ไปรอดมาจากไฟไหม้เพราะว่าคนที่รอดจากไฟไหม้จะมีคาร์บอนมอนอกไซด์เป็นพิษอยู่ในร่างกายมักจะมีนะครับถ้าคาร์บอนมอนอกไซด์เป็นพิษร่างกายจะส่งออกซิเจนให้เซลล์ต่างๆได้ไม่ค่อยดีอยู่แล้วถ้าเกิดเม็ดฮีโมโกลบินขึ้นมาซ้อนทับมันจะยิ่งแย่นะครับดังนั้นคนท้องคนที่เกิดพิษจากไฟไหม้นะครับแล้วก็คนที่มีโลหิตจางห้ามให้ไนไตรท์เด็ดขาดนะครับแล้วทีนี้ถ้าให้ไม่ได้แล้วทำไงมันก็มีตัวสุดท้ายที่สามารถให้ได้ก็คือโซเดียมไทโอซัลเฟตนะครับโซเดียมไทโอซัลเฟตทำงานยังไงนะครับอันนี้ผมถึงบอกว่าเวลาที่เราเข้าใจเรื่องพวกนี้เราต้องเข้าใจให้ถึงแก่นมันเลยเราถึงจะรู้ว่าตัวไหนดีไม่ดีคลิปของผมก็เลยยาวๆหน่อยจะเล่าให้ถึงแก่นจนก็เข้าใจจริงๆนะครับโซเดียมไทโอซัลเฟตนะครับมันจะเป็นตัวปล่อยซัลเฟอร์ให้กับร่างกายนะครับร่างกายของคนเราเนี่ยสามารถที่จะทำลายไซยาไนด์ได้ด้วยตัวเองด้วยเอนไซม์โรดานีสนะครับโรดานีสเนี่ยมันจะอยู่ในกล้ามเนื้อแล้วก็ตับเป็นหลักนะครับแต่ตัวมันเองจะต้องใช้ซัลเฟอร์นะครับในการทำให้ไซยาไนด์เนี่ยกลายไปเป็นสารที่ไม่อันตรายนะครับถ้ามีซัลเฟอร์ไม่พอมันไม่สามารถทำลายไซยาไนด์ได้ดังนั้นวิธีในการรักษาก็คือให้สารโซเดียมไทโอซัลเฟตไปเติมซัลเฟอร์ให้กับเอนไซม์โรดานีสในการช่วยเหลือให้มันทำให้ไซยาไนด์หายไปจากร่างกายครับนี่แหละครับมันทำงานแบบนี้ดังนั้นถ้าประเทศไทยไม่มีตัวไฮดรอกโซโคบาลามินเราก็ต้องมาดูว่าสามารถใช้สารไนไตรท์ได้หรือเปล่าถ้าสามารถใช้สารไนไตรท์ได้ไม่มีข้อห้ามเช่นไม่มีการตั้งครรภ์อยู่นะครับการตั้งครรภ์นี้เราแน่นอนต้องตรวจการตั้งครรภ์ก่อนให้ชัวร์นะครับไม่มีโลหิตจางไม่ได้เกิดจากภาวะไฟไหม้สามารถใช้สารไนไตรท์ได้นะครับโซเดียมไนไตรท์แต่ถ้ามีปัญหาดังกล่าวไปใช้ตัวสุดท้ายคือโซเดียมไทโอซัลเฟตครับนะใช้โซเดียมไทโอซัลเฟตในเด็กก็ให้ได้นะครับนั้นพวกนี้เป็นวิธีในการดูแลเมื่อมาถึงแพทย์อย่างไรก็ตามต่อให้เราดูแลดีแค่ไหนนะครับเราให้ยาทันไม่ได้แปลว่าทุกคนจะรอดนะครับอัตราการตายจากไซยาไนด์เนี่ยยังค่อนข้างสูงอยู่นะครับ
ก็คือมันจะต้องร่วมไปกับการรักษาประคับประคองให้คนไข้มีชีวิตอยู่ถ้ามีอาการชักก็ให้ยาการชักถ้าเกิดว่าหายใจไม่ได้ใส่ท่อช่วยหายใจใช้เครื่องช่วยหายใจนะครับความดันตกให้ยาพยุงโลหิตนะครับไตวายล้างไตนะครับแล้วก็ให้ยาต้านพิษตัวนี้เข้าไปเพื่อที่จะแก้ไขภาวะนี้ให้ได้นะครับดังนั้นโดยสรุปนะครับตัวไซยาไนด์มีที่มาหลายที่นะครับเช่นจากการเกิดไฟไหม้นะครับไหม้ของต่างๆเช่นพลาสติกโพลียูรีเทนนะครับพวกผ้าไหมขนสัตว์พวกนี้นะครับมีความเกี่ยวข้องนะครับของที่กินเข้าไปก็พวกเม็ดของแอปเปิลลูกแพรแอปริคอตพลัมพีชนะครับบิทเทอร์อัลมอนด์พวกนี้เป็นต้นนะครับดอกไฮดรานเจียนะครับอย่าไปกินนะครับใครมีลูกเล็กๆก็อย่าไปให้หยิบกินเข้าไปในปากเพราะมันอันตรายได้นะครับจริงๆมันมียาในทางการแพทย์เช่นโซเดียมไนโตรพลัสไซด์นะครับที่สามารถทำให้เป็นพิษจากไซยาไนด์ได้นะครับดังนั้นเขาจะไม่ค่อยให้โซเดียมไนโตรพลัสไซด์ในปัจจุบันแล้วมันเป็นยาลดความดันโลหิตที่ให้ทางเส้นเลือดนะครับถ้ามีหมอเข้ามาฟังก็จะต้องเอาฟอยล์ไปหุ้มสายพวกนี้เพราะว่าถ้ามันไม่หุ้มแล้วแสงมันไปโดนโซเดียมไนโตรพลัสไซด์เนี่ยมันจะสลายให้ตัวไซยาไนด์ได้นะครับเราไม่ต้องการนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเราอย่าให้เยอะนะครับให้น้อยๆนะฮะโดยทั่วไปเราก็มียาตัวอื่นที่ดีเราก็ไม่ควรจะให้ตัวนี้แล้วนะครับอันนี้ก็คือเป็นที่มาของไซยาไนด์นะครับถ้าคนที่มีอาการขึ้นอยู่กับว่าปริมาณที่เราได้เข้าไปนะครับก็จะมีอาการตั้งแต่คลื่นไส้อาเจียนนะครับท้องเสียเป็นมากๆก็มีใจสั่นนะครับหัวใจเนี่ยอาจจะหยุดเต้นได้นะครับมีอาการมึนงงกระสับกระส่ายนะครับบางคนเป็นมากๆก็ชักแล้วก็หมดสติได้ถ้ามาถึงโรงพยาบาลหมอก็จะตรวจหาสาเหตุอย่างอื่นให้เรียบร้อยก่อนนะครับระหว่างที่นำส่งโรงพยาบาลนั้นอย่าเป่าปากเด็ดขาดนะครับถ้าหัวใจหยุดเต้นก็ปั๊มหัวใจอย่างเดียวนะครับสังเกตสีผิวถ้ากับมันแดงขึ้นมามากๆเนี่ยให้สงสัยภาวะนี้นะครับถ้ามีกลิ่นอัลมอนด์ขมๆขึ้นมาเนี่ยอันนี้น่าจะใช่แล้วถ้ามาถึงมือหมอก็แน่นอนว่ารักษาประคับประคองโทรหาศูนย์พิษนะครับถ้ามียาดังกล่าวที่ผมพูดไปดีที่สุดคือไฮดรอกโซโคบาลามินนะครับถ้าไม่มีก็อาจจะต้องเป็นตัวอื่นคือไนไตรท์นะครับถ้าให้ได้ก็ให้ถ้าให้ไม่ได้ก็ต้องให้โซเดียมไทโอซัลเฟตนะครับที่เหลือก็ต้องมาลุ้นเอาละครับว่าจะรอดได้หรือไม่ได้เพราะไม่ใช่ทุกคนจะรอดนะครับโอเควันนี้ก็หวังว่าอันนี้จะกระจ่างพอสมควรนะครับใครมีอะไรสอบถามก็สอบถามมาได้นะครับเท่านี้นะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ